จักรวาลจริงๆใหญ่แค่ไหนทุกอย่างที่มนุษย์เคยเห็นเคยวัดเคยบันทึกได้นั้นราวกับว่าเราแทบไม่เห็นอะไรเลยถ้าจักรวาลคือโลกทั้งใบสิ่งที่เราจะยืนยันได้ตลอดกาลคือเรือสินค้าลำเดียวลอยอยู่กลางทะเลอันโดดเดี่ยวจักรวาลที่เรามองเห็นมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 93,000 ล้านปีแสงขอบสุดท้ายที่เราได้เห็นไม่ใช่เส้นแบ่งที่อวกาศจบลงแต่มันคือเวลาแสงมีเวลาเดินทางมาถึงแค่นั้นนอกเหนือจากนั้นเรายังไม่มีข้อมูลฟังดูเหมือนแค่ต้องรอหากเรารอได้จริงระดับแสนล้านปีแสงจากที่ไกลขึ้นก็จะทยอยมาถึงเราแต่ข้อมูลที่เราได้รับรวมๆแล้วเราจะเห็นได้ราวๆ2 เท่าครึ่งของวันนี้ไม่ใช่เห็นได้ทั้งหมดรัศมีที่เรามองเห็นได้จะเพิ่มขึ้นจาก 46,000 ล้านปีแสงไปอยู่จุดที่ราว 63,000 ล้านปีแสงเพราะจักรวาลขยายตัวเร็วขึ้นเรื่อยๆจนมีบางบริเวณที่แสงของมันไม่มีวันเดินทางมาถึงเราได้อีกถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นทั้งหมดแต่เรายังพออนุมานได้วิธีคือวัดความโค้งของอวกาศเหมือนยืนกลางทะเลทรายและวัดขนาดของโลกยิ่งพื้นดูแบนโลกก็ยิ่งมีขนาดใหญ่ซึ่งสเกลระดับจักรวาลเราใช้แสงที่เก่าที่สุดเท่าที่เรามองเห็นได้แสงที่หลุดตอนจักรวาลอายุ 380,000 ปีนั้นมีลวดลายจุดร้อนและจุดเย็นทั่วขอบฟ้าสมการฟิสิกส์รู้ขนาดจริงของลวดลายพวกนี้ได้เราจึงแค่วัดขนาดเชิงมุมถ้าอวกาศมีความโค้งภาพที่เราเห็นจะผิดเพี้ยนจนใหญ่หรือเล็กผิดปกติแต่ผลลัพธ์ที่เราวัดกลับพบว่าจักรวาลแบนจนแทบวัดความโค้งไม่ได้เหมือนยืนอยู่บนลูกบอลขนาดใหญ่มากจนพื้นใต้เท้าดูราบสนิทดังนั้นถ้าจักรวาลเป็นทรงกลมจริงๆมันจะต้องใหญ่กว่าส่วนที่เรามองเห็นไปอีกอย่างน้อย500 เท่าซึ่งถ้าเราอยากรู้ว่าจักรวาลใหญ่กว่านั้นอีกไหมเราต้องวัดความโค้งให้ละเอียดกว่านี้เหมือนอยากรู้ว่าเหรียญ1 เหรียญสามารถออกผลหัวหรือก้อยมากกว่ากันก็แค่โยนทดสอบไปเรื่อยๆอาจจะ100 ครั้งหรือ 1,000 ครั้งเพื่อความแม่นยำของข้อมูลแต่กับจักรวาลเราทำแบบนั้นไม่ได้เพราะเรามีท้องฟ้าเพียงผืนเดียวและลวดลายที่ใหญ่ที่สุดบนท้องฟ้ามีข้อมูลอยู่แค่5 ชุดหลักๆจากผลที่ได้คือจักรวาลอาจจะเป็นได้2 รูปแบบแรกมันวนกลับมาหาตัวเองเมื่อตรงไปได้นานพอเราจะกลับมาที่เดิมแบบที่2มันทอดยาวต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดและไม่ว่าจักรวาลจะเป็นรูปแบบไหนจักรวาลก็จะไม่มีขอบเลยซึ่งในอดีตการที่เรามองไม่เห็นอะไรบางอย่างมันอาจจะหมายถึงกล้องของเรายังดีไม่พอแต่ณวันนี้ต่อให้เทคโนโลยีจะล้ำแค่ไหนความไม่รู้ก็ยังคงเหลืออยู่เพราะสิ่งที่หมดก่อนไม่ใช่ความสามารถของเราแต่คือข้อมูลที่จักรวาลมีให้เราไม่ได้แค่ไม่รู้คำตอบคืออะไรเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นตัวเลขหรือไม่ใช่ตัวเลข